สวัสดีค่ะเพื่อช่วยให้เข้าใจการสอนของดิฉันได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะดิฉันจะขออธิบายสั้นๆก่อนว่าการสอนของดิฉันเนี่ยจะครอบคลุมแค่3หัวข้อนะคะใน 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นก็คือเรื่องอริยสัจ4ขันธ์5แล้วก็สติปัฏฐาน4นะคะฉะนั้น3สิ่งนี้เนี่ยมันจะรวมกันเนี่ยเหมือนกับที่เราทำสมูทตี้เนี่ยแล้วก็ออกมานะคะปั่นออกมาเหลือรสชาติเดียวฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องเข้าใจก็คือเครื่องมือง่ายๆของดิฉันนะคะที่เป็นขวดน้ำนี่คือตัวแทนขันธ์ห้านะคะฉะนั้นตัวกายของเราเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้รูปขันธ์แล้วก็ส่วนของน้ำคือเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็สีแดงตรงนี้คือวิญญาณนะคะฉะนั้นส่วนของรูปขันธ์คือส่วนที่เราเห็นเนี่ยในกระจกแต่เรื่องของจิตใจซึ่งดิฉันเนี่ยเปรียบเทียบเป็นทอมกับเจอรี่นะคะเราไม่เห็นในกระจกแต่ส่วนนี้นะคะคือส่วนที่ดิฉันเนี่ยพยายามที่จะอธิบายโดยผ่านขวดน้ำขวดนี้นะคะขันธ์ห้าเนี่ยของดิฉันนอกจากการใช้ขวดน้ำนะคะดิฉันยังคงใช้ตัวการ์ตูนนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยรู้จักรูปขันธ์นะคะคือเรามีรูปขันธ์ก็คือตัวกายของเรานะคะแล้วเราก็มีวิญญาณขันธ์เนี่ยก็คือตัวใจของเรานะคะในส่วนที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็คือเวทนาสัญญาสังขารซึ่งดิฉันเรียกว่าจิตหรือเจอรี่นะคะดิฉันก็จะแทนด้วยเนี่ยเจอรี่ตัวนี้เนี่ยก็คือเนี่ยทอมกับเจอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นแมวทอมนะคะนี่ก็เป็นหนูเจอรี่ซึ่งเป็นตัวแทนของปัญหาต่างๆฉะนั้นขันธ์ห้าของเราเนี่ยจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะซึ่งเป็นจิตกับใจหรือว่าทอมกับเจอรี่นะคะถ้าคุณเข้าใจตรงนี้แล้วคุณจะเข้าใจการสอนของดิฉันได้ดีมากขึ้นค่ะดิฉันจะนำปฏิบัติขอให้ทุกท่านเนี่ยหลับตานะคะพอคุณหลับตาเนื้อแล้วนะคะคุณยังมีความรู้สึกว่าเรายังอยู่ตรงนี้นะคะเรายังนั่งอยู่ตรงนี้เรายังไม่ได้ตายเรายังหายใจได้ไอการรับรู้ตรงนี้นะคะเป็นการทำงานของวิญญาณขันธ์นะคะหรือวิญญาณธาตุนี้มีหน้าที่ในการรับรู้ว่าเรากำลังอยู่ตรงนี้ซึ่งดิฉันนะคะเปรียบเทียบเนี่ยสภาวะนี้ว่าตัวใจฉะนั้นตัวใจตรงนี้ก็มีตาใจก็อยู่ตรงนี้นะคะตรงบริเวณเบ้าตาของเราหรือว่าจุดสีแดงตรงนี้นะคะฉะนั้นสิ่งแรกดิฉันเนี่ยจะขีดเส้นใต้กากบาทให้พวกเราเนี่ยรู้จักนะคะประธานที่แยกออกจากกรรมขอให้ทุกท่านนะคะเอาสองมือเนี่ยตบแก้มนะคะตบแขนอีกข้างหนึ่งตบท้องแล้วก็ตบขานะคะโอเคค่ะเมื่อคุณเนี่ยตบแล้วคุณก็รู้ว่าคุณเจ็บความเจ็บอยู่ที่ตัวกายฟังให้ดีนะคะความเจ็บหรืออาการฮึ่มๆอยู่ที่ตัวกายแต่สิ่งที่รับรู้ความเจ็บคือตาใจของตัวใจหรือวิญญาณธาตุตรงนี้เองที่เราเรียกว่าสติตัวนี้คือตัวผู้รู้คือผู้ดูเป็นตัวประธานที่กำลังดูกรรมในขณะนี้คือความเจ็บซึ่งอยู่ในตัวกายนะคะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเท่ากับว่าดิฉันเนี่ยขีดเส้นใต้กากบาทให้คุณเนี่ยรู้จักตัวใจซึ่งเป็นประธานซึ่งต่อจากนี้ตัวนี้จะต้องเป็นผู้ดูตัวนี้จะต้องเป็นผู้กลับบ้านฉะนั้นเราจะพาตัวใจกลับบ้านอย่างไรหรือเอาสติมาปักที่ฐานได้อย่างไรนะคะเราจะฝึกให้ตาใจตรงนี้เนี่ยดูนะคะดูทัศนียภาพเนี่ย3 กลุ่มซึ่งดิฉันเนี่ยจะเริ่มที่ความรู้สึกส่วนกายก่อนนะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยตบที่ขาตัวเองแรงๆอีกทีนึงตบนะคะตบแก้มอีกหน่อยนะคะพอให้มีฐานของสติหรือบ้านของใจที่มันชัดเจนนะคะพอคุณตบแรงๆอย่างนี้แล้วเนี่ยตรงนั้นนะคะก็คือฐานของสติที่เป็นบ้านของใจนะคะบ้านของใจขอให้คุณเนี่ยใช้ตาใจเนี่ยก็อยู่ตรงเบ้าตาของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะมองไปยังความเจ็บ
นะคะมองอย่างจดจ่อมองอย่างให้ความสนใจ1,000,000%เต็มนะคะในขณะที่คุณมองอย่างจดจ่อ1,000,000%เต็มเช่นนี้นะคะนี่คือการเอาสติมาปักลงที่ฐานแล้วตรงนี้คือฐาน2นะคะแล้วหลังจากนั้นดิฉันเนี่ยก็จะสอนให้คุณเนี่ยเอา2 มือนะคะลูบเอา2 มือเนี่ยลูบต้นขาวนรอบหัวเข่านะคะให้มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ฝึกให้ตาใจซึ่งอยู่ตรงเบ้าตานะคะเนี่ยมองไปที่อาการเคลื่อนไหวพอคุณมองไปที่อาการเคลื่อนไหวเนี่ยคุณก็จะเห็นความรู้สึกส่วนกายไปด้วยแล้วพร้อมกันนั้นขอให้หัดหายใจลึกๆยังคงลูบต่อไปนะคะแล้วก็หายใจลึกๆพอคุณหายใจลึกๆเนี่ยตาใจของคุณซึ่งเป็นตัวประธานก็สามารถที่จะเห็นลมหายใจได้ด้วยนะคะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเรามีทัศนียภาพ3 สิ่ง 3 กลุ่มที่คุณจะดูได้ก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายขอให้คุณเนี่ยใช้ตาใจนะคะซึ่งเป็นประธานมองไปยังกรรมหรือฐานของสติซึ่งมี3 สิ่งลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายมองอย่างจดจ่อมองอย่างให้ความสนใจ1,000,000%ในขณะนี้หากมีความคิดหรือเจอรี่อะไรเข้ามาคุณต้องอย่าสนใจนะคะคุณต้องอย่าสนใจปล่อยมันไปแล้วก็จ่อไปตรงนี้เนี่ยแรงๆนี่ทำเช่นนี้ก็คือการเอาสติมาปักที่ฐานหรือพาตัวใจกลับบ้านนะคะเมื่อคุณทำเช่นนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะคะความคิดหรือเจอรี่พวกนี้มันก็จะค่อยๆซาลงทำให้คุณเนี่ยสามารถเห็นช่องว่างของใจแล้วก็หัดสังเกตดูช่องว่างของใจตรงนั้นนะคะที่จะเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยรับรู้ทุกอย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์นะคะซึ่งในงานอบรมธรรมของดิฉันนะคะดิฉันจะพยายามเนี่ยเน้นส่วนนี้ให้คุณฟังตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพียงว่านิดหน่อยให้คุณเนี่ยพอทราบว่าเทคนิคการปฏิบัติสติปัฏฐานของดิฉันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะฉะนั้นนี่ก็เป็นทักษะที่สำคัญนะคะที่จะพาคุณไปนิพพานดังคำสอนของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่บอกว่ามหาสติปัฏฐานสูตรคือทางสายเอกทางสายตรงที่จะพาเราไปนิพพานฉะนั้นนิพพานตรงนั้นก็คือผัสสะบริสุทธิ์หรือช่องว่างของใจนะคะเราก็ได้ปฏิบัตินะคะซึ่งเป็นการทำบุญหนักเนี่ยในส่วนที่เป็นกุศลแล้วเราก็มาแผ่เมตตานะคะบุญกุศลใดที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำไปแล้วขอแผ่ไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกันทั้งหมดทั้งสิ้นขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้เป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดAmarin Tiwi.